มาถึงตรงนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ตอนที่ผมเดบิวต์แรกๆเนี่ยคือเหมือนโดนเปรียบเทียบเยอะครับผมก็7เดบิวต์เนี่ยทุกคนดูดีหมดพอผ่านผมแล้วแบบทำไมต้องเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปในกลุ่มการที่ได้ฟังคำแบบนั้นช่วงแรกรู้สึกว่าในเด็กฝึกเนี่ยผมจะอยู่เป็นตัวท็อปมาตลอดเลยครับไม่ว่าจะทำอะไรเรื่องงานเรื่องซ้อมเรื่องเต้นเรื่อง attitude อะไรเงี้ยผมจะเป็นตัวท็อปมาตลอดซึ่งมันทำให้ผมแบบรู้สึกมั่นใจมากแต่พอเดบิวต์แล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยพอมาเจอโลกจริงแล้วแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ที่ผ่านมาแบบจะมีดราม่าผมอาจจะอ่านทุกภาษาผมเลยอาจจะรู้สึกแบบผมเดินเยอะหน่อยแต่ว่าเอาจริงวงอื่นเขาก็โดนเยอะเหมือนกันคุณจัดการกับมันยังไงเดี๋ยวนี้เริ่มไม่แคร์ครับผมเขาด่ามาผมด่ากลับคนพวกนี้ไม่ควรได้เมตตาไอ้ความเมตตาหรือความแบบว่าเลิฟที่ผมใช้เนี่ยใช่พวกนี้ทำไมพี่ให้คนของเราผมยังให้ได้มากไม่พอเลยแล้วผมจะแชร์ให้คนพวกนี้ทำไมปล่อยมันไปอะไรที่คุณไม่ชอบให้โดนสั่งทำอะไรที่เกลียดไม่ชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันคือเรื่องอะไรการแต่งตัวการพูดหนึ่งครับผมอันนี้เมื่อก่อนพูดอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในหัวของเราเข้าใจไหมครับต้องอ่านสคริปต์ต้องตามสคริปต์อะไรตลอดอย่างเงี้ยผมซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยครับผมเริ่มที่จะได้รับความสนใจมากขึ้นที่เกาหลีแล้วก็ได้ไปออกรายการนู่นนี่นั่นเยอะๆผมหลังจากที่ผมเริ่มไม่อ่านสคริปต์เพราะว่าทุกอย่างมันจริงใจไงพี่แต่คนดูเดี๋ยวนี้นะผมไม่ว่าจะประเทศไหนครับผมว่าเดี๋ยวนี้เขาดูรู้ครับผมว่าแบบคนนี้มันจริงใจหรือคนตอนนี้มันเฟกอยู่เขาสั่งให้เราทำอะไรเราก็ทำตามเขาตอนนั้นมันจะเป็นช่วงกดดันเพราะแบบสิ่งที่เขาสั่งให้เราทำเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าแบบอันนี้แบบฟีดแบ็กมันไม่น่าจะดีนะแต่แบบเราก็พูดอะไรไม่ได้เราก็ต้องทำตามก็10 ปีนะครับกว่าจะได้ยอมรับที่เกาหลีแบบนี้ครับผมนานมากครับไอ้รายที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของ GOT7 ครับผมอากาเซ่เหมือนเขามีความต้องการเหลือเกินที่จะให้มีการมารวมตัวพี่จะอ่านพี่จะบ่อยมากเลยอ่ะมัน pressure มาสำหรับตัวศิลปินพวกเราจะกดดันที่ว่าเราสามารถแบบทำตามสัญญาให้เราสัญญากับแฟนคลับได้ไหมในเรื่องเวลาแล้วแบบเนี่ยจะทำในช่วงนี้นะแล้วเขาก็รอกันสำหรับ GOT7 เนี่ยมันล้นหลามเหลือเกิน เพราะว่าพี่ก็ได้ inbox มาตลอดเวลาที่จริงเพราะว่าถ้าพี่วูดดี้ได้เจอกับแบมแบมแจ็คสันบอกเขาด้วยนะว่ารอคอยแล้วพี่รู้สึกเหมือนมีคนนั่งรอจริงๆอ่ะเหมือนทุกวันเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ฝันว่า GOT7 จะกลับมาเป็นตัวผมรับปากกับว่ากลับมารวมแน่นอนอยู่คือเพลงอะไรที่มันออกมาหมดแล้วมันรอแค่ perfect timing ที่ต้องคัมแบ็คแค่นั้นก็พอครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดเลยนะกดยังอ่ะ please กดนะครับเมื่อก่อนหัววูดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับแต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่างซิงค์ไบโอตินแอสตาแซนทีนฮอสเทลกินง่ายแค่วันละเม็ดและนี่คือผลลัพธ์ของวูดดี้สั่งซื้อได้ที่ Line@ B Vita โอ้พี่วูดดี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห How are you I love this มุกพี่ใส่ไม่ขึ้นเลยไม่เป็นไรครับพี่พยายามใส่แล้วมุกไม่ขึ้นโอเคสวัสดีครับพี่เราเพิ่งเคยคุยแบบอย่างนี้รอบแรกนะครับผมไม่เคยใช่ไม่เคยตั้งแต่เรารู้จักกันมานี่เราไม่เคยเลยก็ตอนเดบิวต์ใหม่ครั้งแรกเมื่อกี้เห็นเขาบอกอยู่โอ้ยตอนนั้นพี่จำได้ที่มันเป็นคอนเสิร์ตที่พารากอนเพรสคอนเป็นงานอีเวนต์ของงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับยี่ห้อโคล่าหนึ่งใช่แล้วพี่ก็สัมภาษณ์ในฉากบลูมั้งใช่แล้วตอนนั้นยูก็ช่วยพี่นิดนึงเพราะยูพูดภาษาไทยคอยแปลให้อะไรมันจะ10 ปีแล้วนะ10 ปีแล้วครับพี่10 ปีแล้วก็ตอนโควิดก็ได้คุยผ่านกล้องรอบนึงใช่แล้วก็มีการใบ้หวยด้วยใช่ครับตอนนี้ที่ไหนคือบ้านของคุณอ่ะกรุงเทพหรือโซล2 ที่ครับ2 ที่เลยเพราะว่าอยู่ไทย13 ปีอยู่เกาหลี14 ปีแล้วครับพี่รู้สึกว่าที่ผ่านมาแบบจะมีดราม่าเรื่อยๆเรื่องนู้นเรื่องนี้ไร้สาระแล้วมันเหมือนกับว่ามันจะโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นอะไรไปหมดเคยสังเกตปะว่าเราจะเจอเยอะกว่าคนอื่นๆผมว่าหลังจากที่เรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยนะใช่ครับผมแต่ผมว่าหลังจากที่ชีวิตโซโล่ผมมันเริ่มคลี่คลายเนี่ยเริ่มโดนเยอะครับผม
แต่ว่าช่วงแรกก็แคร์ครับแต่ว่าหลังๆผมว่าผมเริ่มไม่แคร์แล้วการที่มีคนเข้ามาเกลียดก็คือมันมีคนที่แบบว่าคือเราเป็นเทรนด์เซนเตอร์แล้วแบบคนเขาก็สนใจเราตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยครับแต่คนที่ไม่มีเฮเตอร์เลยก็คือจริงๆคือไม่มีคนสนใจพี่เข้าใจไหมผมซึ่งมันไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับผมอาจจะอ่านทุกภาษามันเลยผมเลยอาจจะรู้สึกแบบผมเดินเยอะหน่อยแต่ว่าเอาจริงวงอื่นเขาก็โดนเยอะเหมือนกันครับผมซึ่งโดนเยอะกันอย่างนี้ทุกคนผมว่าคุณจัดการกับมันยังไงทีนี้เริ่มไม่แคร์ครับผมเขาด่ามาผมด่ากลับตลอดเลยครับมันอาจจะเป็น อะไรที่ไม่เข้ากับอาชีพของผมมากแต่เลเวลของการด่ากลับมันก็ต้องระวังเหมือนกันนี่ใช่ไหมผมก็มีใช้คำหยาบบ้างนะบางทีพวกเขา disrespect เราก่อนเราก็สามารถ disrespect เขากลับได้ปะมันก็เนี่ยก็1-1ก็เหมือนเซมประมาณนั้นก็ผมแต่หลังๆปล่อยผ่านไหมบางทีมีปล่อยผ่านเยอะครับผมแต่จริงๆคนพวกนี้เวลาเจอตัวจริงครับทำอะไรไม่ได้เลยนะแบบแข็งทื่อผมก็เลยแบบพวก haters บางทีก็แบบก็ไม่ชอบครับจริงๆคือไม่มีคงดีกว่าแต่ว่าถ้ามีก็บางทีก็ thank you บ้างผมก็เคยมีช่วงที่ผมคิดแบบว่าแบบเขาต้องโตมากับสภาพแวดล้อมแบบไหนแบบเขาต้องขาดความสนใจหรือความรักมากขนาดไหนถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมแต่หลังมาผมว่าแบบคนพวกนี้ไม่ควรได้เมตตา ปล่อยไปชีวิตทำอะไรทำเลยผมไม่แคร์จริงๆครับผมคือจะอยู่ไม่อยู่จะอะไรผมว่าแบบไม่รู้สิผมว่าไอ้ความเมตตาหรือความแบบว่าเลิฟที่ผมจะให้เนี่ยจะให้พวกนี้ทำไมพี่ให้คนของเรายังผมยังให้ได้มากไม่พอเลยครับผมแล้วผมจะแชร์ให้คนพวกนี้ทำไมปล่อยมันไปพี่ว่าก็ดีที่ชีวิตเราได้เจอหลายๆอย่างและการที่เราจะเป็นศิลปินเนี่ยพี่ว่ามันหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นความสวยงามมากชีวิตก็แค่ร้องเพลงแล้วก็แต่งตัวดูดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมัน crazy มากเลยเพราะมันต้องผ่านมาหลายเรื่องแม้กระทั่งตั้งแต่ตอนที่เราไปตอนเด็กจนถึงวันนี้ใช่ไหมความกดดันที่มันเกิดขึ้น pressure ที่มันถูกสร้างขึ้นมาใช่ไหมและคุณมัน tough ไหมถามว่า tough ไหมก็ tough นะครับผมแต่ว่ามัน tough ในช่วงแรกๆแล้วมันจะมีช่วงเวลาที่ tough เป็นพิเศษหน่อยครับผมแต่ว่าไม่รู้สิครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยพอมันมีแพลนในอนาคตตลอดแล้วมันมีแบบว่าเป้าหมายใหม่ตลอดที่ผมตั้งเนี่ยทุกอย่างมันจะราบรื่นตลอดเลยครับผมกับตอนที่แบบว่าเขาสั่งให้เราทำอะไรเราก็ทำตามเขาตอนนั้นมันจะเป็นช่วงกดดันครับผมเพราะแบบบางทีแบบสิ่งที่เขาสั่งให้เราทำเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าแบบอันนี้แบบฟีดแบ็กมันไม่น่าจะดีนะแต่แบบเราก็พูดอะไรไม่ได้เราก็ต้องทำตามแต่ว่าพอคนที่ร่วมงานกับผมด้วยแล้วก็แบบทางแฟนคลับด้วยอะไรด้วยเนี่ยผมคือเขาเริ่มเหมือนกับที่จะยอมรับในตัวตนกับสกิลของผมแล้วก็เริ่มเชื่อมั่นกันและกันมากขึ้นเนี่ยผมพอเรารู้ว่าทาร์เก็ตของเรามันคืออะไรสิ่งที่มันอยู่ในหัวแล้วแพลนหรือสิ่งที่แบบที่ผมจะทำมันลงไปเนี่ยผมมันจะเพื่อทาร์เก็ตนั้นโดยเฉพาะเลยครับซึ่งมันทำให้กดดันน้อยลงนะครับผมบางทีสมมติผมทำเพลงออกมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่พอที่จะแบบว่า reach ถึงทาร์เก็ตนั้นได้เนี่ยผมว่ายังไม่ปล่อยเพลงเลยดีกว่าก็ทำใหม่เรื่อยๆจนกว่ามันจะออกมาครับผมซึ่งไม่ค่อยกดดันสักเท่าไหร่ครับผมจริงๆเพราะว่าแบบอาจจะมีแบบว่า miss แบบ perfect timing บ้างแต่ว่าเพราะว่า perfect timing เนี่ยมันเป็นเวลาที่เราสามารถสร้างเองได้ครับผมซึ่งกดดันน้อยลงแล้วก็เริ่ม enjoy กับงานมากขึ้นกับช่วงนี้อะไรที่คุณไม่ชอบให้โดนสั่งทำอะไรที่เกลียดไม่ชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันคือเรื่องอะไรการแต่งตัวการพูดหนึ่งครับผมอันนี้เมื่อก่อนพูดอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในหัวของเราเข้าใจไหมครับผมต้องอ่านสคริปต์ต้องตามสคริปต์อะไรตลอดอย่างเงี้ยผมซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยครับผมเริ่มที่จะได้รับความสนใจมากขึ้นที่เกาหลีแล้วก็เริ่มที่จะแบบว่าได้ไปออกรายการนู่นนี่นั่นเยอะๆผมหลังจากที่ผมเริ่มไม่อ่านสคริปต์ครับเพราะว่าทุกอย่างมันจริงใจไงพี่แต่คนดูเดี๋ยวนี้นะผมไม่ว่าจะประเทศไหนครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาดูรู้ครับผมว่าแบบคนนี้มันจริงใจหรือคนตอนนี้มันเฟกอยู่เข้าใจไหมครับผมมันสัมผัสได้เนาะเพราะช่วงนี้มันยุคนี้มันเป็นยุคแบบนี้แล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยแบบอยู่กับสคริปต์มันอาจจะปลอดภัยกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถควบคุมได้แล้วถ้าเกิดแบบว่าหัวใจของเรามันพิวร์จริงๆครับผมไม่มีสคริปต์ก็ไม่อันตรายครับตอนที่ไปเดบิวต์ตอนที่อยู่ที่นู่นตอนเทรนมันไม่ได้ทัฟหรอมันไม่ได้ทัฟครับผมถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ผมก็เอนจอยกับช่วงเวลานั้นนะเพราะว่าผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมีการสูญเสียบ้างไหมในชีวิตของคุณที่ผ่านมาคุณพ่อเสียครับผมตอน2 ขวบตอนนั้นก็เด็กมากจำไม่ค่อยได้ครับผมเสียน้องหมาน้องแมวบ้านที่ประเทศไทยที่อยู่ไปครับผมแต่ว่าที่เกาหลีตอนนี้ยังอยู่ดีกันอยู่ครับมีกี่ตัวตอนนี้
4 ตัวเหมือนเดิมครับผมเรื่อยๆครับผมว่าน่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งครับผมที่เดบิวต์ใหม่ๆแล้วคนแรกที่เดบิวต์คือพี่คุณใช่ไหมครับผมแต่จริงๆพี่คุณเขาแบบว่าตอนนั้นเขาหุ่นดีแบบพี่เขาหล่ออยู่แล้วพี่เข้าใจไหมครับผมแต่ตอนที่ผมเดบิวต์แรกๆเนี่ยคือเหมือนโดนเปรียบเทียบเยอะครับผมก็เซเว่นเดบิวต์เนี่ยทุกคนดูดีหมดแต่ว่าแบบพอผ่านผมแล้วแบบทำไมต้องเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปในกลุ่มอะไรการที่ได้ฟังคำแบบนั้นช่วงแรกผมคือแบบรู้สึกว่าจากที่เด็กฝึกเนี่ยผมคือตอนนั้นในค่าย JYP คือเขาแบบว่ายอมรับกับสกิลของผมมากเลยนะครับผมแล้วแบบเขาไม่ได้ชมโมซัวพี่ตอนเป็นเด็กฝึกครับผมเขาไม่ชอบอะไรเขาจะบอกไม่ชอบถ้าเขาชอบอะไรเขาจะบอกว่ามันดีครับผมแต่ว่าในเด็กฝึกเนี่ยผมจะอยู่เป็นตัวท็อปมาตลอดเลยครับผมไม่ว่าจะทำอะไรเรื่องงานเรื่องซ้อมเรื่องเต้นเรื่องattitude อะไรเงี้ยผมจะเป็นตัวท็อปมาตลอดซึ่งตอนเป็นเด็กฝึกมันทำให้ผมแบบรู้สึกมั่นใจมากครับตอนนั้นแต่พอเดบิวต์แล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยพี่พอมาเจอโลกจริงแล้วแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นแค่ช่วงนั้นถ้าต้องเลือกที่เหนื่อยที่สุดครับแต่ผมก็ enjoy กับตรงนั้นผมก็เลยเอาความแค้นตรงนั้นนะครับผมมาเปลี่ยนเป็น energy เพื่อผลักดันตัวเองครับผมว่าผมเพิ่งที่จะแบบได้ยอมรับที่ประเทศเกาหลีจริงๆเลยเนี่ยน่าจะเป็น3 ปีแล้วครับผมหลังจากที่ไม่อ่านสคริปต์เนี่ยแหละครับผมแล้วก็คือตอนนี้ผมอยู่เกาหลีหรือผมอยู่ไทยเนี่ยผมคือไปไหนมีคนรู้จักครับผมว่าตอนนี้มันเริ่มบาลานซ์กันแล้วผมตอนแรกแบบผมไปเกาหลีไม่มีใครรู้จักเลยครับขนาดเดบิวต์แบบประมาณ7 ปีแล้วก็ไม่มีคนรู้จักครับผมจะมีแค่แบบว่าวงการ K-pop เท่านั้นแต่ว่าเวลามาไทยเนี่ยแบบไปไหนมาไหนคือหลายๆคนเขาจะรู้จักผมอยู่แล้วแต่พอมันเริ่มบาลานซ์เนี่ยผมก็เริ่มที่จะแบบไม่ชินกับการที่คนรู้จักผมในเกาหลีครับอันนี้แปลกมากครับผมคือเรารู้ว่า GOT7 ดังระดับโลกเนาะแต่ว่าในเกาหลีเองเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ติดตาม K-pop ทุกคนใช่ครับผมใช่ไหมเหมือนเมืองไทยก็อาจจะมีบางแนวที่เราก็ไม่ได้สนใจแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีศิลปินคนนี้ด้วยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ครับก็10 ปีนะครับกว่าจะได้ยอมรับที่เกาหลีแบบนี้ครับผมนานมากครับแฟนๆของคุณตอนนี้ที่เด็กๆสุดเท่าที่เห็นมาคอนเสิร์ตอายุเท่าไหร่โหที่ไทยเขามาดูคอนเสิร์ตได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับผมไม่แน่ใจว่ากฎระเบียบเป็นยังไงแต่เท่าที่คุณเคยเห็นนะประเทศไหนก็ได้นะอย่างที่สนามบินอย่างเงี้ยผมก็จะมีผมว่าน่าจะประมาณ3-4 ขวบ3-4 ขวบพ่อแม่พามาใช่ครับแล้วก็จะมีคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่นิวยอร์กกับผมเขาชอบผมเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณพวก3-4 ขวบเนี่ยแหละครับผมจนตอนนี้เขา14แล้วแล้วแบบคือโตมาด้วยกันเลยครับผมจริงๆแต่เขาเหมือนจะเคยเจอผมตัวจริงแค่ 2-3 รอบเท่านั้นครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอผมโซโล่เวิลด์ทัวร์แล้วแบบคุณแม่เขาก็ถ่ายคลิปรีแอคชั่นของน้องเขาเอาไว้ผมก็เลยส่งแบบว่าเป็นสเปเชียลอินไวท์ให้ไปเลยครับผมแบบมาดูคอนเสิร์ตฟรีๆเลยนะไม่เป็นไรน้องเขาแบบอยู่กับเรามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ3-4 ขวบอย่างเงี้ยที่เด็กที่เจอแล้วมากสุดที่เคยเจอ อันนี้ล่าสุดเลยครับผมที่ประเทศไทยเนี่ยแหละครับปีที่แล้วที่ Thunderdome Stadium 2 วันที่ผมจัดไปครับผมมีคุณแม่อายุ70ครับแล้วเขาอยู่ที่ standing คนเดียวเลยครับผมแล้วเขา enjoy กับคอนเสิร์ตมากเลยผมเห็นแล้วผมก็แอบตกใจนิดนึงเหมือนกัน70แต่ว่า spirit ยังอยู่มันไม่มาโชว์ให้เห็นว่าคนที่ติดตามเราเนี่ยมันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ถ้าเขาชอบในดนตรีชอบในตัวเรามันก็น่าจะเป็นเรื่องดีเนาะผมว่าเรื่องดีนะผมก็แล้วก็รู้สึกดีด้วยที่แบบว่าแฟนคลับผมเนี่ยไม่ได้อยู่แค่แบบภายในอายุกลุ่มคนหนึ่งแต่ว่าผมว่ามันกว้างกว่านี้ซึ่งมันทำให้ผมแบบสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับผมหลายๆงานในตอนนี้ด้วยในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของ GOT7 เนี่ยครับผมอย่างอากาเซ่เหมือนเขามีความต้องการเหลือเกินที่จะให้มีการมารวมตัวพี่จะอ่านพี่จะบ่อยมากเลยอ่ะมัน pressure มาสำหรับตัวศิลปินที่ต่างก็แยกย้ายไปคนละทางเลยเนี่ยมีการคุยกันไหมหรือมันต้องยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยจะมีคุยกันเรื่อยๆครับผมแล้วก็คือตอนนี้มีไลน์กันไหมมีครับผมมีไลน์กลุ่มครับผมก็คุยกันเมื่อวานก็คุย แต่คือถามว่ากดดันไหมครับพวกเราจะกดดันที่ว่าเราสามารถแบบทำตามสัญญาให้เราสัญญากับแฟนคลับได้ไหมนะผมในเรื่องเวลาด้วยแบบเราอยากจะคัมแบ็กช่วงนี้นะเราอยากจะคัมแบ็กช่วงนี้นะแล้วเขาก็รอกันใช่ไหมครับซึ่งมันจะกดดันเรื่องเวลาเฉยครับผมส่วนเรื่องคัมแบ็ก7 คนผมว่ามันไม่ได้กดดันมากครับเพราะว่ายังไงเรา7 คนเนี่ยเราก็แบบคือเราอยากคัมแบ็ก7 คนอยู่แล้วผมแต่ว่าตอนนี้2 คนเขาอยู่ในทหารตอนนี้ครับผมแล้วก็เราก็ต้องรอให้2 คนเนี้ยออกมาก่อนใช่ครับผมคือตอนนี้ผมว่าแบบมันก็มีหน้าที่ของแต่ละคนที่ต้องทำไปอยู่ผมว่าเราก็เลยแบบว่าปล่อยให้ปีนี้ครับเป็นช่วงให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสกับเรื่องของตัวเองไปก่อนเลยดีกว่าครับผมแล้วพอ2 คนออกจากกรมแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีใช่ครับผมเพราะตอนที่พี่เห็นหลายวงที่เขาแยกย้ายกันไปเนี่ย
ก็ไม่ค่อยมีกระแสเท่าไหร่ที่อยากจะให้ไปต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับ God Seven เนี่ยมันล้นหลามเหลือเกิน มันล้นหลามเหลือเกินนะเพราะว่าพี่ก็ได้ inbox มาตลอดเวลาที่จริงเพราะว่าถ้าพี่วูดดี้ได้เจอกับแบมแบมแจ็คสันบอกเขาด้วยนะว่าเรารอคอยแล้วพี่รู้สึกเหมือนมีคนนั่งรอจริงๆอ่ะเหมือนทุกวันเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ฝันว่า God Seven จะกลับมารวมตัวกันคือผมจริงๆผมรับปากว่ากลับมารวมแน่นอนอยู่แล้วคุณรับปากเลยครับผมว่าคือเพลงอะไรพี่มันออกมาหมดแล้วมันรอแค่ perfect timing ที่ต้องคัมแบ็คแค่นั้นก็พอครับผมแบบว่าเพลงมันออกมาแล้ว What do you mean ก็คือเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว You mean new songs ใช่ครับผม New God Seven songs New God Seven songs done ทั้งอัลบั้มเนี่ย done ใช่ครับผมคือเรามีตัวเลือกเยอะมากครับเพราะว่าแบบ เวลาแบบว่าแบบพี่สันก็ทำเพลงผมก็ทำเพลงทุกคนก็ทำเพลงพี่มาก็ทำเพลงพี่เจบองก็ทำเพลงพี่ยงเจก็ทำเพลงยุ้งเยี่ยมก็ทำเพลงพี่ชินยงก็ทำเพลงใช่ไหมครับผมซึ่งเวลาเราทำเพลงของเราเนี่ยบางทีเราทำออกมาแบบเฮ้ยอันนี้มันบอกกับเซเว่นนะเราก็จะเอามาให้กับเซเว่นฟังครับผมอันไหนที่ผ่านเมมเบอร์ก็เข้าไปอยู่ในลิสต์ที่จะสามารถเอาไปออกสนามได้ประมาณนั้นครับผมซึ่งตอนนี้จริงๆถามว่าเพลงเราออกมันมีอยู่ในลิสต์เยอะมากผมเราแค่ต้องเลือกเอาของดีๆออกมาแล้วก็เอาจับมาเป็นอัลบั้มอันนึงมันก็จบแล้วจริงๆแต่ว่ามันอยู่แค่เรื่องเวลามากกว่าครับออกจากกรมแล้วอีก2คนก็ต้องรอให้อีก2คนผมยาวอีกอะไรอีกด้วยครับแล้ว2คนเขายังเหลืออีกกี่ปีผมว่าน่าจะออกสิ้นปีนี้นะครับผม2คนออกใกล้ๆกันเลยครับผมว่าก็แปลว่าอาจจะปลายปี2025ไม่ครับปลายปี2024ที่ออกหมายถึงคัมแบ็กกันแล้วใช่ไหมก็น่าจะอีกประมาณปีนึงที่จะเต็มสตรีมอันนี้ส่วนตัวที่ผมว่าแพลนที่ผมคิดว่ามันเป็น perfect timing นะครับก็จะเป็นต้นปี25หรือว่ากลางปี25ประมาณนั้นครับถ้าไม่ควอเตอร์1ก็ควอเตอร์2ใช่ครับของ2025ใช่ครับผมว่าถ้าเกิดมันเป็นปลาย25ไปเนี่ยนานไปนิดนึงชีวิตเคยดูดวงไหมดูครับผมเดบิวต์แรกๆก็ดูครับแล้วก็ไม่ได้ดูมาอีกเลยแล้วก็เพิ่งไปดูมาล่าสุดต้นปีนี้ครับว่าปีนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำผมก็เลยแบบนานๆทีก็ลองดูกับหมอไทยหรือต่างชาติเกาหลีครับหมอเกาหลีใช่ครับผมต้องแนะนำพี่หน่อยละหมอเกาหลีนี่เขาดูยังไงอ่ะเขาจะแบบคล้ายๆร่างทรงนะครับผมแต่คือแบบเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเข้าครับผมคือผมว่าแต่ละที่เขาก็จะดูแตกต่างกันครับผมแต่ว่าที่ผมไปดูเนี่ยคือเขาจะรับแค่ 50,000 วอนเท่านั้นครับผมคือถ้าเกิดเนี่ยเขาบอกว่าแบบเขาจะโดนแบบว่าทรงของเขาแบบว่าแบบทำโทษอะไรอย่างเงี้ยครับก็ 50,000 วอนก็จะ maximum ผมก็ให้ 50,000 วอนเขาไปเขาก็แบบว่าจับเงินที่ผมให้ครับผมแล้วก็แบบว่าดูหน้าซ้ายดูหน้าขวาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็จะเริ่มวาดอะไรในกระดาษของเขาครับแต่ว่าเขียนเป็นภาษาจีนบ้างภาษาเกาหลีบ้างเป็นตัวเลขบ้างเขาวาดไปถึงใบ2 ใบ 3 ใบอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็จะเริ่มพูดจากที่เขาเห็นก่อนครับผมแล้วประมาณเขาจะพูดมา10 นาที 15 นาทีครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้แบบผมถามได้ 2-3 คำถามเท่านั้นครับผมก็ถามไปแล้วเขาก็จะเอาที่วาดเนี่ยครับผมมาตอบกับผมอีกรอบนึงก็สนุกดีครับรอบไปแล้วไปดูมาไม่เดี๋ยวพี่ไปเกาหลีพี่จะได้ไปดูบ้างต้องทำนัดยังไงเดี๋ยวคุณทำร้านให้ผมได้ไหมได้ครับพี่ก็โทรเอาโอเคโทษทีมันไหลไปเรื่องนั้นเลยแต่ว่าอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะปีนี้คุณอยากรู้เรื่องอะไรที่แชร์ได้นะได้ครับผมจริงๆผมไม่ได้ถามอะไรไปมากนะครับผมก็ทำเรื่อง World Tour ที่ผมกำลังเนี่ยทัวร์อยู่ตอนนี้ครับผมแล้วก็ถามถึงว่าจนกว่าผมอายุ30เนี่ยผมควรแบบว่าเป็นห่วงในเรื่องอะไรไหมอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องวันจัดคอนเสิร์ตอังกอร์ที่ประเทศไทยที่กำลังเตรียมตัวอยู่ตอนนี้ครับผมก็เป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่ใช่ครับเรื่องส่วนตัวผมว่าไม่รู้ผมก็อยู่เงียบๆของผมอย่างเงี้ยดีแล้วครับผมก็เลยแบบผมไม่ได้แบบว่าสงสัยอะไรมากในเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ไม่ส่วนใหญ่เขาจะถามกันว่าจะมีแฟนไหมคุณถามไหมผมไม่ถามครับผมเพราะว่าผมว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับดวงครับคือมันอยู่ที่ว่าถ้ามีคนที่ใช่เข้ามาก็คือใช่ถ้าเกิดตอนนี้เรามีเวลาพอที่จะแบบว่าสามารถเทคแคร์คนอื่นได้เงี้ยก็อาจจะหาโอกาสให้ตัวเองบ้างประมาณนั้นครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้กลับเกาหลีมาประมาณ4 อาทิตย์แล้วครับผมบ้านผมก็จะล้างแล้วครับเนี่ย หลังจากเริ่มโบทัวร์มาเพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจอผมส่วนก็จะแบบว่าอยู่กับทีมงานอยู่กับทีมแดนเซอร์ผมแล้วก็ทีมกับค่ายผมอะไรอย่างงี้มากกว่าไปที่ไหนไปแล้วบ้างไปฟิลิปปินส์ครับผมแล้วก็เวียดนามแล้วก็ไปมาเก๊าครับผมแล้วก็มาไทยรอบนึงแล้วครับผมโชว์ไป2 วันเสร็จแล้วก็ไปโปรโตริโกมาครับผมอันนี้คือล่าสุดเลยแล้วก็ชิลีบราซิลครับผมแล้วก็เม็กซิโกซิตี้แล้วก็มอนเตเรครับผมแล้วก็เพิ่งเลยกลับมาไทยตอนนี้แล้วพี่ฟังรู้สึกว่าบรรยากาศในฝั่งอเมริกาลาตินอเมริกาใช่ไหมครับหมายถึงว่าคอนติเนนต์ทวีปอเมริกากว่าลงไปเลยเนี่ยกับปรากฏการณ์ที่คนลาตินอเมริกันเขาเป็นแฟนแบบคุณคิดไหมว่า
เด็กไทยคนหนึ่งโตขึ้นมา จะมีแฟนคลับเป็นคนลาตินอเมริกันคือในภาพในหัวพี่ไม่คิดว่ามันจะมีเกิดขึ้นก็เลยอยากรู้ว่าแฟนๆที่นั่นฟีลมันยังไงผมก็มีความคิดนี้เหมือนกันนะครับผมคือผมรู้สึกว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยคือที่ผมยังไม่ได้กลับเกาหลีเนี่ยครับผมการไปทัวร์ที่ลาตินอเมริกาผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าผมมีความสุขมากๆในชีวิตเลยตอนนั้นนะครับผมแล้วแบบอย่างที่พี่บอกคือแบบว่าไปสนามบินก็มีแฟนคลับออกมารับตลอดเวลาโชว์เนี่ยผมนึกว่าจะมีคนเอเชียนมาดูเยอะนะครับเพราะว่าเป็น K-pop เป็นอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าแบบไม่มีคนเอเชียนมาดูสักที่เลยครับผมจะเป็นคนของเขาจริงๆเลยใช่ครับผมซึ่งปูริโตริโกเนี่ยจริงๆมันเป็นแค่เกาะอยู่มันเป็นแค่เกาะในแถบตรงฝั่งไมอามี่เท่านั้นครับผมแล้วเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ปกครองอเมริกาใช่ยังปูริโตริโกยังเป็นฝั่งนั้นอยู่ครับไม่แน่ใจแต่อาจจะใช่ครับการที่ไปเกาะหนึ่งครั้งแรกในชีวิตแล้วแบบว่ามีแฟนคลับร้องเพลงของผมภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีเขาก็ร้องตามหมดถือแท่งไฟของผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงผมว่ามันน่าตกใจมากๆครับผมแล้วแบบเหมือนที่พี่บอกผมแบบเรามาถึงตรงนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลังจากลาตินอเมริกาผมว่ามันช่วยผมได้ energy กลับนะครับผมแล้วก็แบบมันฮีลใจผมด้วยครับผมเพราะว่าเอาจริงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาแบบพอเริ่มโซโล่แล้วมันก็มีช่วงที่มีความสุขมีงานดีๆที่เราทำไปเยอะมากๆแต่ก็มีหลายๆช่วงที่แบบว่ามันก็เหนื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมประมาณนั้นแต่ว่ารอบนี้ผมทำเหมือนกับหลังจากเสร็จทัวร์ของลาตินแล้วผมว่าผมได้ confidence กลับมาเยอะพอสมควรเลยครับผมก็เลยกล้าที่จะแบบเริ่มมั่นใจในสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ในอนาคตครับผมพี่คิดว่าตอนที่ทุกคนออกโซโล่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่คุยกับศิลปิน หลายคนที่วงพอสไปหรือหยุดไปแล้วออกโซโล่เนี่ยเนาะเขาก็จะมีความกังวลว่าเขาออกเดี่ยวแล้วมันจะเวิร์กไหมว่าเพลงจะได้ไหมคือตอนนั้นมีความกังวลไหมจริงมีครับผมแต่จริงแฟนคลับของผมแล้วก็คนรอบข้างผมก็กังวลกับผมมากๆครับตอนนั้นเพราะว่าสไตล์เพลงที่ผมทำมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นมาร์เก็ตมากครับผมแล้วก็โดยนิสัยผมด้วยผมก็ไม่รู้จริงๆผมไม่รู้ว่าเขากังวลอะไรเหมือนกันนะผมก็หลายๆอย่างมันเลยทำให้ผมเนี่ยกังวลแล้วก็กดดันด้วยแต่ในอีกมุมนึงก็แบบเราก็ช่วยเขาดูมันก็จบประมาณนั้นครับผมซึ่งถามว่าชีวิตโซโล่ของผมในตอนนี้ผมว่ามันมาได้ดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยครับผมไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้เหมือนกันไม่พี่ยินดีด้วยขอบคุณมากและโดยเฉพาะพฤษภาคมที่จะมีคอนเสิร์ตใช่ครับในไทยราชมังคลาใช่ครับเดี่ยวนี่คือยิ่งใหญ่มากนะรอครับผมมันคือความยิ่งใหญ่มากนะมันคือราชมังคลานะแบบกี่รอบนะครับที่คุณจะจัดผมจะแค่รอบเดียวเลยครับแค่รอบเดียวมันเป็นอังกอร์เนี่ยผมอยากให้แบบมันเป็นวันเดียวที่หลายๆคนจดจำไปได้ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมันมี2วันเนี่ยมันก็จะฉากเป็นแยกเป็น2โมเมนต์แล้วครับผมซึ่งถ้าโซเอาก็จะไม่เพิ่มวันครับผมคือไม่รู้ว่าจะโซหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดโซเอาจริงๆก็จะไม่เพิ่มวันผมอยากให้แบบวันเดียวเป็น limited edition ไปเลยคืออยากให้จบใน1วันไปเลยใช่ครับผมอยากให้มันเป็นแบบเป็นโชว์ limited edition สักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมครับได้วันที่เรียงครับนะผมวันที่เท่าไหร่ครับ4 พฤษภาคมครับ4 พฤษภาคมก็เนี่ยที่ผมไปดูหมอดูมาเหรอดูเรื่องนี้มาผมก็ถามว่าคำถามซ้ายผมถามแบบผมอาจจะจัด2 พฤษภาคมหรือ4 พฤษภาคมดีเขาบอกว่าจัด4 พฤษภาคมจะเป็นวันที่ดีที่สุดครับผมก็โอเคก็ลองตามเขาดูผมก็เลยบอกทางค่ายกับทางทีมจัดที่ไทยเนี่ยผมแบบเราเอา4 พฤษภาคมไปเลยแล้วกันครับผมแล้วมันเป็นวันที่ดีจริงๆด้วยครับผมเห็นหลายคนก็เหมือนจะว่างแบบว่าไม่ได้ติดงานหรือติดสอบหรืออะไรมากมายครับเป็นวันอะไรครับวันเสาร์ครับเป็นวันเสาร์ครับผมวันหยุดด้วยได้ครับก็ดีครับผมคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นในวันที่4 พฤษภาคมนี้4ครับผมใช่นะครับแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นอะไรที่เป็นยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันเป็นอังคอร์นี่หมายถึงว่ารอบ2ก็คือเป็นปิดทัวร์นี้ครับผมกับ8 เดือนที่ทัวร์มาเนี่ยครับปิดไปเลยครับแล้วมันจะมีอะไรต่างจากอันแรกไหมต่างหมดทุกอย่างครับสถานที่แล้วก็ผมบอกได้เหรอไม่อยากสปอยไม่ตัวโชว์element ของโชว์ก็จะเปลี่ยนครับเปลี่ยนมันก็จะเป็น brand new ครับผมคือมันก็จะมีความเป็น Area 52 โชว์ของผมคอนเซปต์มันก็จะมีความเป็นคอนเซปต์เดิมเลยครับผมแต่ว่าตั้งแต่เซตลิสต์ถึงเสื้อผ้าทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเลยครับคือแค่คีย์เวิร์ดกับคอนเซปต์ที่ยังคงส่วนอย่างอื่นมันจะเปลี่ยนหมดเลยแล้วมันจะมีความพิเศษเข้ามาเพิ่มด้วยครับผมไปประเทศนี้โชว์พิเศษประเทศนี้ฟีดแบ็กดีผมสามารถเอากลับมาโชว์ได้อีกรอบนึงครับซึ่งมันเหมือนกับแบบเป็นฟินาเล่พี่ประมาณนั้นนะครับผมเป็นอังกอร์จริงๆเลยครับผมที่ผมบอกหมดแล้วเนี่ยไม่อยากสปอยเลยก็ต้องไม่ที่พูดวันนี้ต้องไปดูไงให้เห็นกับตาต้องไปดูให้เห็นกับตาอยากสปอยพี่นะ